สวัสดีผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหัศจรรย์แห่งกรรมมิราเคิลเดทกฎแห่งกรรมกฎของธรรมชาติที่อยู่เหนือการเวลาเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตสร้างเหตุอย่างไรต้องรับผลอย่างนั้นไร้ความปราณีทั้งยามมีชีวิตและหลังความตายหนีไม่พ้นต้องชดใช้และจ่ายดอกเบี้ยกรรมด้วยยุติธรรมเสมอเป็นสัจธรรมทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วศักดิ์สิทธิ์เห็นผลทันตาเปลี่ยนแปลงไม่ได้ทุกคนมีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นทายาทมีกรรมมาแต่กำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยมีกรรมย่อมจำแนกให้ไปเกิดกล่าวถึงพ่อแม่ที่ทิ้งลูกตั้งแต่ทำให้เขาเกิดมานำลูกของตัวเองไปทิ้งตามกองขยะตามบ้านปู่ย่าตายายบ้านญาติพี่น้องบ้านเพื่อนหรือแม้กระทั่งคนที่ไม่รู้จักเช่นคนรับจ้างเลี้ยงเด็กยิ่งในสังคมปัจจุบันเป็นกันมากคนพวกนี้เมื่อทิ้งลูกแล้วมักจะหายสาบสูญไปเลยไม่กลับมาดูดำดูดีว่าลูกจะเป็นอย่างไรคนที่ทิ้งลูกเป็นคนที่ขาดความรับผิดชอบเห็นแก่ตัวหนีปัญหาไร้ความปราณีไม่กล้าเสียสละความสุขของตนเองไม่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ไม่รักใครจริงไม่คิดว่าอนาคตของลูกตนจะเป็นอย่างไรต้องเผชิญชะตากรรมอย่างไรถ้าเด็กมีบุญเจอผู้อุปถัมภ์ใจดีก็ถือว่าโชคดีอย่างมากแต่ถ้าเจอผู้อุปถัมภ์ที่เป็นคนเลวเด็กจะโชคร้ายทุกทรมานต่างๆนานาแม้ว่าพ่อแม่เป็นผู้ให้กำเนิดลูกเป็นผู้มีพระคุณแต่อย่าลืมว่าผู้ให้กำเนิดทิ้งลูกไปตั้งแต่ยังแบบเบาะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ก็ไม่ต่างอะไรกับการฆ่าลูกของตัวเองให้ตายทั้งเป็นมาดูผลกรรมของผู้ให้กำเนิดที่ทิ้งลูกจะได้รับกรรมดังนี้ 1. ชีวิตคู่ของผู้ให้กำเนิดหาความสุขไม่ได้เลย 2. ไม่สามารถพบรักแท้ได้มีคู่กี่คนก็ถูกทิ้งไปหมด 3. ทำมาหากินอย่างไรก็ไม่มีวันรวย 4. หัวใจโหยหาความรักเหงาเศร้าส้อยไม่มีความสุข 5. ต้องอยู่ตัวคนเดียว 6. ไม่มีใครดูแลยามชรา 7. ไม่มีใครดูแลยามเจ็บไข้ได้ป่วยกรรมทำหน้าที่ตอบสนองทุกการกระทำของผู้ให้กำเนิดที่ทิ้งลูกให้ลำบากมีผู้หญิงสวยคนหนึ่งเกิดในครอบครัวที่พ่อแม่แตกแยกและยากจนแถมแม่มีลูกตั้ง9 คนไม่ต้องพูดถึงเรื่องการที่จะเรียนหนังสือเพราะแค่อาหารที่จะให้กินแต่ละมื้อก็ยากลำบากที่สำคัญพี่น้องของเธอทั้ง9 คนเกิดจากพ่อ9 คนเช่นกันเนื่องจากแม่ของเธอเป็นนักเล่นการพนันตะเวนไปเล่นไพ่ตามบ่อนต่างๆและเป็นนักดื่มสุราอีกแต่ละครั้งที่คลอดลูกออกมาก็ปล่อยให้ลูกดูแลกันเองตัวเองก็ไปเล่นไพ่อ้างหาเงินมาเลี้ยงลูกวันไหนเล่นได้ลูกจะกินอิ่มแต่ถ้าวันไหนเล่นไม่ได้ก็ปล่อยให้ลูกๆไปเดินเที่ยวขอข้าวชาวบ้านกินแม่ของเธอก็ได้สามีในบ่อนการพนันนั่นแหละพอผู้ชายรู้ว่าผู้หญิงท้องก็ทิ้งหนีไปเลยจะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งจนพี่สาวของแม่เธอทนไม่ไหวเมื่อเธอคลอดลูกคนที่9ไปแจ้งบอกหมอให้ทำหมันให้น้องสาวทีเพราะน้องสาวของเธอท้องลูก9 คนแต่ละคนก็มีสามี9 คนไม่เลี้ยงดูปล่อยทิ้งเด็กๆตามยถากรรมหมอจึงยอมทำหมันให้พี่สาวตามที่พี่สาวร้องขอพี่สาวให้แม่ของเธอซึ่งเป็นน้องสาวอาศัยอยู่ที่บ้านหลังเล็กๆหลังบ้านแยกทางเดินเข้าออกจากกันจะได้ไม่วุ่นวายพี่สาวแม่ของเธอคอยส่งข้าวอาหารขนมให้เด็กกินสลับกับชาวบ้านที่ช่วยเด็กๆเด็กทุกคนเรียนหนังสือจบแค่ป .4 ก็ต้องออกมาทำงานหาเงินตามภาษาเด็กเพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเองไปวันๆจนเด็กเริ่มโตเป็นวัยรุ่นต่างก็แตกแยกย้ายไปทำงานต่างจังหวัดหาเลี้ยงตัวเองไม่นานนักแม่ของเธอก็เสียชีวิตด้วยโรคพิษสุราเรื้อรังกล่าวถึงผู้หญิงคนนี้เธอเป็นลูกคนที่2เนื่องจากไม่มีความรู้เธอก็ไปทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟตามคลับตามบาร์ในสมัยนั้นย่านใจกลางเมืองธุรกิจในกรุงเทพที่มีชื่อเสียงโด่งดังในยุค30 กว่าปีที่แล้วในไม่ช้าเธอก็ได้สามีทำงานที่เดียวกันและก็ท้องคลอดลูกชายออกมาเธอเลี้ยงลูกได้7 วันก็นำลูกชายมาฝากกับป้า
ซึ่งเป็นพี่สาวแม่ของเธอโดยทิ้งเงินไว้ให้200 บาทในสมัยนั้นเพราะเธอเห็นว่าป้าอยู่คนเดียวเนื่องจากลูกๆของป้าต่างแยกย้ายไปทำงานแบบมีครอบครัวกันหมดแต่ส่งเสียเงินมาให้ป้ากินใช้หลังจากนั้นเธอก็หายสาบสูญไป35 ปีโดยไม่มีการติดต่อใดๆเลยเธอก็ตระเวนทำงานไปเรื่อยและเธอก็มีสามีไปเรื่อยเช่นกันแต่โชคดีที่เธอคุมกำเนิดไว้ไม่ยอมให้มีลูกอีกเลยจนลูกชายของเธอโตเป็นหนุ่มหาเลี้ยงชีพตัวเองและมีครอบครัวแล้วเด็กคนนี้ก็ไม่ยอมไปอยู่ที่ไหนอยู่บ้านป้าเรียกป้าว่าแม่ตอนนี้เธอมีอายุ50 ปีแล้วก็ย้ายกลับมาเช่าบ้านอยู่ใกล้ๆบ้านป้าลูกชายเธอก็รู้ว่าคนนี้คือแม่แต่ไม่มีความผูกพันกันลูกชายเธอก็ไม่สนใจแม่เขาเลยลูกชายเธอถามว่ากลับมาทำไมเมื่อหายไป30 กว่าปีทิ้งลูกตัวเองไว้ให้เป็นภาระของคนอื่นเป็นแม่ภาษาอะไรไม่มีความรับผิดชอบถ้าไม่อยากเลี้ยงดูทำไมไม่รู้จักคุมกำเนิดปล่อยให้เขาเกิดมาทำไมพอตอนนี้แก่แล้วไม่มีใครเอาก็สมสารกลับมาอยู่ใกล้บ้านป้าเดินมาทำงานเป็นแม่บ้านทำความสะอาดหาเลี้ยงชีพตัวเองส่วนตัวเธอเองก็มีผู้ชายไม่ขาดสายแต่ไม่ว่าจะมีสามีกี่สิบคนก็ตามไม่มีผู้ชายคนไหนเลยที่จะยอมรับผิดชอบเลี้ยงดูเธอเป็นเมียเลยแม้แต่คนเดียวเธอต้องหาเลี้ยงตัวเองอยู่คนเดียวป้ายังเตือนว่าในฐานะที่เธอเป็นหลานป้าบอกว่าหยุดได้แล้วเลิกคิดหาแฟนได้แล้วแก่จนอายุป่านนี้แล้วเธอตอบว่าการที่เธอหาแฟนเพราะต้องการมีเพื่อนอยู่ด้วยกันหัวใจมันเหงามันเศร้าส้อยอย่างบอกไม่ถูกโหยหาแต่ความรักแต่เธอไม่เคยได้รับความรักนั้นเลยไม่มีเลยป้าเลยบอกว่ายังไม่รู้ตัวเองอีกเหรอที่เป็นเช่นนี้เพราะอะไรก็เพราะกรรมที่เธอเลี้ยงทิ้งลูกของตัวเองตั้งแต่แบบบอกก็ไม่ต่างอะไรกับการที่ตัวเองฆ่าลูกของตัวเองที่เลี้ยงช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ให้ตายเพราะเด็กช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยดีที่ป้าใจดีเลี้ยงลูกของเธอด้วยความรักไม่ได้รังเกียจเด็กแล้วเป็นอย่างไรล่ะทิ้งลูกไป30 กว่าปีรวยแล้วหรือยังส่วนป้าเองก็ไม่เคยจนเลยเหมือนกันวันหนึ่งเธอมาหาลูกชายของเธอและบอกกับลูกชายว่าจ่ายเงินเดือนให้แม่กินบ้างเถอะลูกเดือนละเท่าไหร่ก็ได้ลูกชายเธอตอบทันทีว่าแม่ไม่เคยเลี้ยงดูผมเลยทิ้งผมไปตั้งแต่ยังแบบเบาะเพราะมีป้าเลี้ยงดูให้ผมให้โตขึ้นมาจนผมหาเลี้ยงตัวเองได้และมีครอบครัวแม่จะมาเรียกร้องอะไรในเมื่อแม่ไม่เคยใส่ใจลูกเลยว่าจะเป็นหรือตายอย่างไรผมมีครอบครัวของผมที่ต้องดูแลเหมือนกันถ้าผมมีเงินเหลือก็จะแบ่งให้บ้างกันละกันนะแต่ตอนนี้ผมแค่มีกินมีใช้ไม่มีเหลือที่จะให้แม่ได้ผู้หญิงคนนี้เดินร้องไห้กลับบ้านไปเธอมาถามป้าว่าเธอเป็นคนสวยแต่ทำไมไม่มีผู้ชายคนไหนรักเธอและเลี้ยงดูเธอเป็นภรรยาเลยตั้งแต่สาวจนแก่ป้าตอบว่าก็เพราะกรรมของแกไงล่ะที่แกทิ้งลูกแกไปไม่รับผิดชอบเลี้ยงดูหายไป30 กว่าปีเพิ่งจะกลับมาเพราะไม่มีที่ไปแล้วแกทิ้งลูกเพียงคนเดียวแต่แกมีสามีมากกว่า10 คนยังไม่มีใครเลี้ยงแกเลยแม้แต่คนเดียวเพราะแกต้องจ่ายดอกเบี้ยกรรมด้วยยังไม่รู้ตัวอีกเหรอนี่กรรมมันทำหน้าที่ตอนที่แกยังมีชีวิตและยังไม่ต้องพูดถึงว่ากรรมในอีก500 ชาติที่แกต้องอยู่ตัวคนเดียวและถูกทอดทิ้งเช่นนี้เหมือนอย่างที่แกทิ้งลูกของแกดังนั้นก่อนจะทำกรรมใดๆคิดดูให้ดีว่าผลกรรมตอบสนองและต้องจ่ายดอกเบี้ยกรรมด้วยน่ากลัวทั้งชาตินี้และชาติหน้ากรรมตามติดทำหน้าที่ไม่หยุดไร้ความปราณีจนกว่าจะชดใช้กรรมหมดสวัสดีค่ะ